พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสัตว์ประเพณีไปขอพร